อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนวันนี้เราจะพานักเรียนฮอกวอตส์ไปทัศนศึกษากันที่อดีตเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่นนั่นก็คือเมืองนาระนั่นเองรถไฟมาแล้วไปออกเดินทางเราใช้เวลาเดินทางจากเมืองโอซาก้าไปยังเมืองนาระประมาณ40นาทีนะครับรู้ไหมครับว่าเมืองนาระนี่นะครับเคยเป็นศูนย์กลางของญี่ปุ่นเมื่อ 1,300 ปีก่อนนะครับแต่ปัจจุบันก็ยังคงรักษาสถานที่โบราณไว้มากมายแต่สิ่งที่ทำให้คนรู้จักเมืองนี้มากที่สุดไม่ใช่พวกสถานที่เก่าแก่ทั้งหลายนะครับแต่กลับเป็นกวางครับกวางที่นี่เยอะมากไปที่ไหนๆก็เจอแต่กวางแล้วก็กวางไม่ว่าจะในสวนหรือริมทางแม้กระทั่งบนถนนที่รถวิ่งผ่านไปผ่านมาจนคุณอาจจะสงสัยว่าที่นี่มันสวนสัตว์เปิดชัดๆแล้วถ้าคุณอยากสร้างมิตรภาพกับพวกมันนะครับคุณก็จะต้องซื้อขนมอันนี้นะครับมันเรียกว่าชิกะเซมเบ้ครับก้อนละ200 เยนเป็นแครกเกอร์คล้ายๆขนมเปเล่บ้านเรานั่นแหละความพิเศษของกวางที่นี่คือมันสามารถโค้งคำนับได้ครับ wow. ซึ่งทุกคนต่างก็ชื่นชอบในความสุภาพนี้แต่เดี๋ยวก่อนเพราะมันคือการแสดงเพื่อแลกกับขนมเซมเบ้ครับถ้าคุณยื่นขนมไปแล้วก็ดึงมันกลับคุณก็จะได้เห็นกวางมันโค้งซ้ำไปซ้ำมาอย่างรวดเร็วจนคุณรู้สึกว่าโดนมันกดดันทางจิตวิทยาเทคนิคคือคุณต้องให้มันอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดครับก่อนที่พวกมันจะรุมล้อมคุณเป็นวงแล้วเดี๋ยวคุณก็จะกลายเป็นเหยื่อของมันนะจ๊ะมันมาแล้วเถอะจะบอกว่ากวางนาระมีสัมผัสที่6นะจ๊ะเพราะมันรับรู้ถึงตำแหน่งของถุงขนมได้จากระยะ10 เมตรว่าคุณมีขนมซ่อนอยู่แล้วก็ถ้ามีกวางตัวไหนเอาหัวมาโขกที่ก้นคุณก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่ามันรู้ว่าอันแน่แกมีขนมใช่ไหมเฮ้ยให้แบบให้ก็ได้กลัวตาเดินต่อกวางที่นี่เลยกลายเป็นไฮไลท์สำคัญที่ทำให้ทุกคนอยากมาที่นี่นะครับความรู้สึกคือเหมือนมันรู้ว่ามันคือเจ้าถิ่นของที่นี่ครับมันไม่เคยเกรงกลัวใครใดๆตำนานบอกว่าพวกมันคือทูตสวรรค์ของเทพเจ้าแต่จากการที่เราไปได้สัมผัสมันมานะครับผมว่ามันน่าจะเป็นพวกนักทวงหนี้ที่มาพร้อมกับความน่ารักมากกว่าครับหลังจากที่เรารอดชีวิตจากสมรภูมิการให้อาหารกวางมานะครับเราก็เดินต่อมายังวัดโทไดจิที่แสดงให้เห็นว่าญี่ปุ่นเขาไม่ได้มีแค่กวางนะครับแต่ของเขาใหญ่จริงๆนะเริ่มต้นที่ประตูใหญ่นันไดมงประตูไม้ที่สูงตระหง่านจนคุณต้องเงยหน้ามองจนคอแทบเคล็ดและเมื่อเข้าสู่ด้านในเราก็จะได้พบกับวิหารไดบุสเดนเป็นวิหารที่ได้รับฉายาว่าเป็นอาคารไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ไม่รู้ว่าสมัยนั้นมันจะใช้เวลาสร้างเท่าไหร่นะแต่เท่าที่ดูก็คิดว่าน่าจะต้องใช้กาวตราช้างเยอะแน่ๆโอ้โหวัดใหญ่มากทุกคนดูอลังการมากคนตัวทั้งหมดเลยทีนี้ภายในก็จะมีพระพุทธรูปไดบุสึนะทุกคนสูงน่าจะเกือบ15 เมตรเห็นจะได้ก็น่าจะประมาณตึก5 ชั้นนะครับนี่คืออะไรอ่ะ The Lotus Petal of Buddha กลีบใบบัวของบุตดาที่เนี่ยฐานดอกบัวของฐานพระเขาเอากลีบดอกบัวของฐานพระพุทธรูปเนาะลองจำลองให้ดูขนาดว่ามันใหญ่แค่ไหนตามล่าหาสแตมป์โป
ก็ยังคงตามล่าหาสแตมป์อยู่นี่คือที่ติดอยู่บนหลังคาวัดเนาะสูง 3.3 เมตรหนัก 1.7 ตันนี่อะไรเนี่ยบันไดอะไรเนี่ยโหดูความชันขึ้นไปแล้วขิดแน่นอนนี่แบบจำลองของวัดตอน800 ปีเป็นแบบนี้300 ปีที่แล้วสร้างใหม่เป็นแบบนี้ไงในวิหารนี้จะมีไฮไลท์หนึ่งก็คือเสาไม้เจาะรูครับที่เขาบอกว่ารูเนี่ยมีขนาดเท่ากับรูจมูกของไดบุสึเมื่อสักครู่แล้วก็มีความเชื่อว่าหากใครที่สามารถลอดผ่านเสาต้นนี้ไปได้ก็จะได้เกิดเป็นพระอรหันต์แต่ถ้าเกิดว่ามาม่าไปลอดเนี่ยอาจจะได้กลายเป็นหมูหันแทนโอ้โหสวยงามชัดเลยนี่ทำแรกบำรุงหน้าดูเต่งตึงขึ้นมาในทันทีต้นตำรับของน้ำตบเสร็จเรียบร้อยสำหรับวัดโทดาจิอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากส่วนตรงนี้เขาแสดงให้ดูนะครับว่าในแต่ละจุดเขามีการติดตั้งอุปกรณ์เพื่อรองรับการเกิดแผ่นดินไหวเอาไว้แล้วเป็นเหมือนเป็นยางให้มันยืดหยุ่นได้เวลาเกิดแผ่นดินไหววัดจะได้ไม่พังลงมาสำหรับทริปวันนี้นารักก็ยังคงเป็นเมืองที่ผสมผสานทั้งความยิ่งใหญ่ทางประวัติศาสตร์และการผจญภัยกับกวางเจ้าเล่ห์ได้อย่างลงตัวทั้งทุกคนเป็นทริปที่ได้ทั้งความรู้ความประทับใจแล้วก็รอยจิกกัดเบาๆที่กระเป๋ากางเกงก็สำหรับใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์แบบพวกเราก็อย่าลืมมาเยือนเมืองนาระให้ได้นะครับทุกคนจากนั้นเราก็กลับมาที่โอซาก้าครับพอค่ำแล้วก็จะมีที่ไหนเหมาะแก่การปลดปล่อยพลังงานยามค่ำคืนที่ดีไปกว่าย่านโดทงบุริมาถึงที่นี่ก็หนีไม่พ้นภารกิจถ่ายรูปกับป้ายกุริโกะให้รู้ว่าฉันมาถึงโอซาก้าแล้วนะก็มาดูเหมือนกันนะครับว่ามันเริ่มต้นมาจากใครโดโทงบุรินี่มันสุดยอดจริงๆนะครับพวกป้ายร้านอาหารนี่คืออลังการงานสร้างมากๆทั้งปูยักษ์ปลาหมึกยักษ์คือทำมาแบบว่าไม่มีใครยอมใครเวลาไปเดินเนี่ยเหมือนหลุดไปอยู่ในโลกของการ์ตูนญี่ปุ่นเหมือนกันนะและที่นี่ก็สมกับเป็นสวรรค์ของนักชิมแล้วก็นักถ่ายภาพจริงๆครับแต่สำหรับเด็กๆของเราอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นกับของกินอร่อยๆหรือป้ายไฟสวยๆหรอกนะครับแต่ที่มันน่าตื่นเต้นมันก็คือที่นี่มีกระชับปองเต็มไปหมดและโฟกัสกับโฟโต้ก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าที่นี่มันคือสวรรค์ชัดๆกับตู้กระชับปองหลาย10ตู้ไม่ใช่สิต้องเรียกว่าหลายร้อยตู้ถึงจะถูกที่มันเรียงรายอยู่ทำให้เด็กๆตาลุกวาวราวกับเจอขุมทรัพย์พากันกดกระชับปองกันอย่างเพลิดเพลินคงจะคิดว่าป๊ามาม่าเป็นสุลต่านแล้วมั้งป๊ามาม่าก็เพลิดเพลินเหมือนกันนะครับเพลิดเพลินกับการแลกแบงค์พันให้กลายเป็นเหรียญ100 เยน
แล้วมันก็หายวับเข้าไปในตู้ด้วยความเร็วแสง แต่เพื่อรอยยิ้มของเด็กๆแล้วก็ต้องยอมครับ ถือว่าเป็นการลงทุนในความสุขก็แล้วกัน ของเล่นสะเทือนปัญญา ต้องใช้สมองขั้นสุดทุกวันนี้อนุบาลก็ยังไม่ได้แก้ไม่ได้อย่างเมื่อกี้เจ๊เปิดนี้ได้เลยอยากได้ กรอบมาก เดินเลยจากความวุ่นวายของถนนหลักไม่ได้นิดเดียวเราก็จะเจอกับมุมสงบที่เหมือนอยู่กันคนละโลกเลยนะครับ นั่นคือศาลเจ้าโฮเซนจิจะเป็นศาลเจ้าเล็กๆที่ถูกโอบล้อมด้วยตรอกซอกซอยเก่าแก่ ที่นี่จะมีรูปปั้นเทพเจ้าฟุโดเมียวโอที่ถูกปกคลุมไปด้วยมอสสีเขียวทั้งองค์นะครับก็เพราะว่าเวลาใครมาที่นี่ก็มักจะใช้น้ำรดไปที่รูปปั้นเพื่อขอพรนั่นเองครับก็เป็นการปิดท้ายวันที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เต็มไปด้วยความสนุกจริงๆครับถึงเวลาบอกลาโดทงบุริแล้วก็ขอตัวกลับไปพักผ่อนที่โรงแรมเพื่อเตรียมตัวลุยกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับราตรีสวัสดิ์